เฮดชุดพวกเราแล้วนั่นไซเรนเฮดตัวขี้เฮ้ยน้องเข้ามาแล้วทีเร็กสู้ๆก่อนจะไปดูละครสนุกอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับมาน้องวันนี้เรามาเล่นไดโนเสาร์กันดีกว่าใช่เลยค่ะพี่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากเลยทีเร็กตัวใหญ่มากเลยฉันคือทีเร็กซ์วันนี้ฉันหิวจังเลยมาเดี๋ยวฉันป้อนอาหารให้นายนะปวดหูจังเลยอ่ะเสียงมันรถไซเรนมีใครบาดเจ็บอะไรไหมเนี่ยแต่มันเสียงดังมากเลยอ่ะไม่แล้วพี่ปวดหูมากเลยปวดหูมากเลยอ่ะเสียงอะไรเนี่ยอะไรอ่ะโอ้ยไซแล้วไซเรนเฮดชุดพวกเราแล้วนั่นไซเรนเฮดหัวขี้เฮ้ยน้องเข้ามาแล้วไม่ต้องกลัวพี่หนูมีพลังวิเศษเดี๋ยวหนูจัดการเองน้องแต่มันยังไม่หายไปเลยอ่ะน้องช่วยหน่อยเร็วหนูก็จะไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะปวดหัวเฮ้ยไม่ต้องกลัวครับพี่ดีเจเดี๋ยวผมจัดการเองซีเรียสพูดได้ใช่พูดได้เลยยังไงเนี่ยพี่ดีเจไปหลบด้านหลังก่อนนะเดี๋ยวผมจะออกไปต่อสู้กับพวกมันเองได้เลยน้องไปน้องมาเร็วไอเสื้อทีเล็กอยู่ตรงนี้เจ้าไซเรนเฮดชุดโกโกวากับเจ้าไซเรนเฮดหัวขี้เดี๋ยวข้าจะจัดการพวกแกเองทีเล็กสู้ทีเล็กชนะแล้วหายปวดหูแล้วขอบคุณมากเลยนะทีเล็กที่ช่วยเรากับน้องไม่เป็นไรครับด้วยความยินดีเลยดีมากเลยที่นายเป็นของเล่นของเราว่าแต่วันเนี้ยขอเนื้อก้อนใหญ่ๆได้ไหมครับพี่ดีเจได้เลยเดี๋ยวไปบอกพ่อให้ซื้อให้นะโอเคครับเย้อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีกันด้วยนะครับ